นตกครับฝนตกมากครับดูน้ำนะครับน้ำในโอ่งครับเยอะมากเลยครับมันเริ่มหยุดแล้วครับถ้าอาการบ้านใครเป็นแบบนี้ครับคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับใต้คลิปครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย